คุณเคยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแล้วจู่ๆก็มีจุดสว่างๆบินเข้ามาหรือเปล่าถ้าจุดนั้นมันไม่กระพริบนั่นแปลว่าคุณเพิ่งจะมีโอกาสได้เห็นหนึ่งในความร่วมมืออันยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติอย่างสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ด้วยตาของคุณเองด้วยขนาดใกล้เคียงกับบ้าน6ห้องนอนและมีน้ำหนักมากกว่ารถ320คันทำให้สถานีอวกาศนานาชาตินี้มีขนาดใหญ่มากจนไม่สามารถส่งมันขึ้นไปโคจรได้ด้วยการใช้จรวดเพียงลูกเดียวแทนที่จะส่งขึ้นไปพร้อมกันทั้งหมดมันถูกประกอบทีละชิ้นในขณะที่กำลังลอยอยู่ในอวกาศด้วยความเร็ว 28,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและโคจรรอบโลกทุกๆ90นาทีทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อประเทศ16ประเทศทำการลงนามข้อตกลงระหว่างรัฐบาลว่าด้วยสถานีอวกาศโดยมีการกำหนดการสนับสนุน ISS ที่คาดหวังจากประเทศสมาชิกแต่ละประเทศตั้งแต่โมดูลและการซ่อมบำรุงไปจนถึงการแบ่งปันข้อมูลและการเงินสถานีอวกาศน่าจะเป็นวัตถุที่มีราคาแพงมากที่สุดที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสายตาจากทั่วทุกมุมโลกต่างเฝ้าดูเมื่อจรวดรัสเซียได้ส่งโมดูลแรกของ ISS ขึ้นไปบนท้องฟ้าซายาซึ่งแปลว่าดวงอาทิตย์ขึ้นนั้นถูกติดตั้งด้วยแผงเซลล์สุริยะ2แผงและระบบขับเคลื่อนที่มีหน้าที่สำคัญในการช่วยไม่ให้สถานีอวกาศแห่งใหม่นี้ตกลงไปชนโลกโดยการอยู่ห่างจากโลกกว่า400 กิโลเมตร2 สัปดาห์ต่อมากระสวยอวกาศ Endeavour ของสหรัฐอเมริกาได้ตามขึ้นไปพร้อมกับ Unity ซึ่งเป็นโมดูลสถานีเชื่อมโยงสำหรับเชื่อมต่อเข้ากับโมดูลอื่นและลูกเรือนานาชาติ6คนจากนั้นก็ตามมาด้วย Zvezda ซึ่งใช้สำหรับการสื่อสารและที่พักอาศัยตั้งแต่ผู้อยู่อาศัยคนแรกได้มาเยือนสถานีอวกาศนานาชาติสถานีแห่งนี้ก็ได้มีผู้มาเยือนมากกว่า200คนและแต่ละคนใช้เวลาอยู่บนสถานีโดยเฉลี่ยอยู่ที่6 เดือนนักบินอวกาศสแมนธาคริสโตฟอริติได้ครองสถิติการเป็นผู้หญิงที่บินอยู่ในอวกาศคนเดียวบน ISS นานถึง199 วันในปี 2001 Destiny ซึ่งเป็นโมดูลการวิจัยชิ้นแรกจาก4ชิ้นและยังเป็นที่นักบินอวกาศใช้เวลาประมาณ36 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในการทำการทดลองในสภาวะไร้น้ำหนักอันน่ามหัศจรรย์ก็ได้มาถึงตารางเวลาของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยกิจกรรมอย่างการออกกำลังกาย2 ชั่วโมงต่อวันเพื่อป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อรีบการซ่อมบำรุงสถานีและการติดต่อครอบครัวหรือบุคคลที่ช่วยสร้างบันดาลใจจากรอบโลกแต่พวกเขาก็ยังมีเวลาในการทำกิจกรรมเพื่อความบันเทิงด้วยการชักชวนกันมาดูภาพยนตร์หรือแม้แต่การถ่าย MV อันแรกในอวกาศนอกจากนี้ Destiny ยังควบคุม Canadarm2 ซึ่งเป็นแขนกลที่มีข้อต่อถึง7ข้อและสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้มากกว่า 100,000 กิโลกรัมทำให้มันเป็นเครื่องมือที่เหมาะกับการยกของที่เพิ่งมาถึงลงจากกระสวย 2001 เป็นปีที่วุ่นวายสำหรับสถานีอวกาศด้วยการมาของ Quest แอร์ล็อกหลักสำหรับการออกไปเดินข้างนอกและ Pierce ซึ่งเป็นท่าจอดสำหรับยานอวกาศรัสเซียรวมถึงเป็นท่าจอดยานอพยพฉุกเฉินอย่าง Soyuzต่อมาในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2003 หลังจากที่นำโมดูลการวิจัยมาส่งที่ ISS กระสวยอวกาศโคลัมเบียได้เกิดระเบิดในขณะที่กำลังกลับเข้าชั้นบรรยากาศส่งผลให้ลูกเรือทั้ง7 คนเสียชีวิตหลังจากพักไปเป็นเวลา4 ปีก็ได้มีการเร่งต่อเติมในส่วนของฮับแอร์ล็อกท่าจอดยานและโดมสังเกตการณ์ที่สามารถมองเห็นโลกได้360องศาและรวมถึงอวกาศอันไกลโพ้นอีกด้วยส่วนประกอบสำคัญอื่นๆอย่างแท่นและเสาค้ำสำหรับรองรับเครื่องนำความร้อนซึ่งจะส่งความร้อนทั้งหมดที่เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าในสถานีไปยังอวกาศและแผงเซลล์สุริยะซึ่งมีประสิทธิภาพมากพอที่จะสร้างกระแสไฟฟ้าให้บ้าน55 หลังมันใช้เวลากว่า10 ปีและการทำภารกิจกว่า30 ครั้งแต่สถานีอวกาศนานาชาติก็เสร็จสมบูรณ์ในที่สุดพร้อมกับการปลดประจำการโครงการกระสวยอวกาศของสหรัฐอเมริกาสถานีอวกาศนี้ยังคงทำหน้าที่เป็นต้นแบบที่ดีในการร่วมมือกันระหว่างประเทศในปีนี้มีนักอวกาศ2 คนเริ่มทำการอาศัยอยู่บน ISS เป็นเวลา1 ปีเพื่อที่จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบทางด้านร่างกายและจิตใจในระยะยาวจากการอยู่ในอวกาศซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการเดินทางในอวกาศที่ยากลำบากกว่านี้อย่างเช่นการเดินทางไปยังดาวอังคารตลอดชั่วอายุของมันเราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆทางวิทยาศาสตร์มากมายแต่เราก็ยังได้เรียนรู้ถึงความสามารถในการทำงานร่วมกันของเราในการทำสิ่งที่พิเศษให้สำเร็จได้ไม่พร้อมที่จะกลับมาสู่โลกของความเป็นจริงใช่ไหมดูวิดีโอเหล่านี้หรือสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อสำรวจค้นคว้าวิทยาศาสตร์ปรัชญาและความลึกลับของจักรวาลต่อไป